โอเคครับวันนี้ผมจะพามาดูงาน DIY นะครับใส่โชคฝากระโปรงหน้านะครับ D-Max นะครับปี 2005 นะครับถึง 2011 เนาะโชคฝากระโปรงหน้าแบบเปิดแล้วออโต้นะครับใช้ไฮดรอลิกในการดันนะครับไม่ต้องใช้มือดันเข้าไปนะครับผมเรามาดูกันเลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับเราก็ถอดน็อตฝากระโปรงนะครับด้านบนนะครับเป็นน็อตเบอร์12นะครับ2ตัวนะครับถอดออกมาเลยนะครับแล้วก็ใส่ขาจับโชคเข้าไปนะครับ1ฝั่งแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งใส่ตรงแก้มนะครับขันน็อตเบอร์10นะครับตรงนี้ใส่เข้าไปแล้วก็ประกอบโชคนี่ครับโชคที่เป็นตัวดันไฮดรอลิกขึ้นไปเนาะใส่แบบนี้แนวนี้เลยแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับผมเนี่ยครับขันน็อตใส่บัคเก็ตนะครับทั้งบนและล่างแล้วก็ใส่โชคนะครับนี่เลยครับงาน DIY นะครับใส่โชคเปิดฝากระโปรงหน้าแบบมีไฮดรอลิกเนาะเราไม่ต้องใช้ไม้ค้ำหรือว่าใช้อะไรเลยนะครับเปิดแล้วมันก็จะขึ้นไปเองเลยนะครับง่ายต่อการเซอร์วิสนะฮะครับตำแหน่งนี้ก็ตำแหน่งเหมือนกันนะครับตำแหน่งตรงที่เดียวกันเลยนะครับน็อตตรงแก้มนะครับผมเอาไว้ยึดตัวโชคนะครับเป็นขาล่าง